สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาต่อ ROV กันต่อนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่าอลิสนะครับก็อลิสเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด3แผ่นนะเนี่ยครับก็พอต่อเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับออกมาแนวน่ารักเหมือนในเกมเลยแต่ทำไมมันไม่ทำตัวให้มันเตี้ยกว่าชาวบ้านเขาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
แล้วนะครับกับอลิสโอ้โหมันยากอีตรงผมเปียผมจุกเนี่ยมันม้วนยากมันพับยาก แล้วก็ตอนที่ตัดคาถาก็เหมือนกันตัดยากนิดนึงส่วนเขานี่โอ้โหมันมีช่วงตัดยากเยอะมาก แต่ว่าพอประกอบเสร็จแล้วมันน่ารักดีถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าไงเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ